ช้างสอเดชพันธ์ได้ตั๋วไปแล้วครับไปแรกรอบ8 คนสุดท้ายวันนี้จะเป็นไปที่2ครับไปอยู่ในคู่ที่2แต่ที่คู่แรกครับคู่แรกนำเจริญนาโบทีครับคนจากจังหวัดตากมาจากตัวสำรองครับสายสุดเป็นตัวจริงวันนี้ผู้ต่อสู้ก็เหมือนกันครับสตาร์เพชรสอเทพมีชัยคนชนะได้ไปต่อครับคนแพ้ตกรอบเลยนะครับแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จะได้รู้ครับว่าใครจะกลับมาใครจะได้เป็นในสายดีครับแต่ก่อนที่ไปชมการชกในคู่แรกครับเรามีรางวัลก่อนชกให้กับนักมวยทั้งคู่จำนวน 16,000 บาทจากผู้สนับสนุนของเราครับเบด้า100ตัวยาบิเดโซอาร์คำเตือนในฉลากของใช้ยาและเป็นสมุนไพรไทยของไทยจำกัดผู้จะจำหน่ายยาดมผสมยาวนานเลยทีเดียวคุณเพชรนะครับรอบเสียตัวที่25จัดเที่ยวกันหนักแล้วก็งวดขึ้นมาทุกขนาดครับนัดสุดท้ายนะครับของรอบแรกรอบ16 คนนี่เป็นนัดที่2คู่นี้คนแพ้กลับบ้านนี้ครับคือตกรอบไปคุณอุรังกูลครับตกรอบมาเยอะนะครับสายนี้เป็นกลุ่มที่ใช้ตัวสำรองมากที่สุดเยอะเลยครับ3 คนระดับคนเลยจาก4 คนตอนนี้นะจับพุ่มเลยนอนไม่ค่อยนอนคุณผมถึงก็นอนอย่าเลยคำนู้นบอกว่าจับดิบกินเดียวมันซาครับนี่มันเป็นอะไรกินเดียวจับออกไปเดี๋ยวครับไม่เปิดพวกเขาไม่มีแก้วพวกนั้นถ้าเป็นคนที่จะหมอตั้งหมอมาเลยกูก็หมอต้อง
เขาก็พอข้างแบ่งมันกินมั้งพอรับใกล้เลยกินบ่เบิดบ่พอให้เรากินสวยก็ฮะทำไมเป็นใบนี้เลือดโดนมาอย่างนี้คนอ้วนมันก็พอ
น่ะอาบน้ำบ่อายุเจ็ดไปตาตาเรือปาก ใจใจหัว ต้อง หัว ว่าต้องกัดปากต้องโอ้ย ยังวะ เดี๋ยวมารักเอ๊ะเดี๋ยวกูนะ ยังเห็นมันกินแต่ว่าเดี๋ยวมันขาดเลย แต่มันจะเอาเงี้ยแม่ เอาเบิ้งเอาเบิ้งก่อนเอาเบิ้งดึงอากระโดดก่อนค่อยกินกระโดดเก่งมากคุณชอบเนี่ยเชื่อได้ปะล่ะถ้ารอไม่โอ้ยนอนเหนียวเสือเนี่ยเชื่อว่าได้มันมาหัวหนิเฮ้ยโย้ยใส่เวลาน้ำจับ นั่นมันขาดนี่ เดี๋ยวจ้ะเอาไอ้ให้เดี๋ยวใช่ปะเดี๋ยวบอกไอ้เอาอย่าเป่ากินอันเจ้าคนบอกหาลุงเวงเนี่ยลุงขอบกินอันนั้นเดี๋ยวบอกเบิ้งใช่ไหมเจอกันดีแล้วอันนี้นั่งขออีกทีละดังหูเลยบอกเอาเนี่ยมาปิดมือโอ้ยเนี่ยมาปิดมือเนี่ยมาปิดมือเอาฮะอีเมลเหรอ เดี๋ยวขนมโยยเนาะ เย็นขนม2 ชิ้นก่อนนอนเสือเย็นขนมก่อนนอน2 ชิ้นไหนของไปเถื่อนเถอะวะเถื่อนเถอะใช่จริงต้องอยู่ไม่นอนจนเราไม่เยอะเลย พอเบิ้งไข่มัน หรือเชื่อมันให้ความรู้สึกดีแล้วรู้บ่เมื่อแล้วรู้บ่มาบาดที่ใจหรอเรื่องนี้นะคะขอจะถามกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม แนวนอนดีๆบ่นอนเอานอน ใจ ทุเรศ เนี่ยโอ้โหนี่คือการหักปากกาฟิล์มพอสมควรเลยนะคะมันจะ พ่อเอาเปิดไฟอันนั้นดิโบ เราตั้งไว้3 ข้อด้วยกันคำถามนี้ ไฟอันนั้นน่ะมันไม่สว่างหรอบ่มัก สรุปนี่แค่คำขู่หรือว่าจะเอาจริงคะเนี่ยเอาจริงหรือเปล่าแล้วถ้าส่งกำลังเข้าไปจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะส่งลงไปปฏิบัติการแบบเฉพาะจุดในพื้นที่ที่มันจำกัดเสร็จแล้วไปปุ๊บถอนปั๊บเลยนะคือถอนตัวเร็วๆคือไปปฏิบัติการแค่ยึดแร่ยูเรเนียมเสร็จแล้วเนี่ยกลับเลยไม่ใช่ว่ายึดพื้นที่ทั้งประเทศนะคะ3ก็คือแล้วถ้าจะส่งกำลังบุกภาคพื้นดินเข้าไปเนี่ยคุณต้องเตรียมการแค่ไหนใช้กำลังพลมากขนาดไหนคือจะเห็นภาพกองเรือสหรัฐแบบยกพลขึ้นบกเลยไหมจะขนาดไหนล่ะไปหาคำตอบให้เราดูพร้อมกันค่ะแหล่งข่าวจากอดีตหัวหน้าหน่วยงานด้านความมั่นคงระดับประเทศนะคะมีการประเมินว่าคำพูดของเขาน่าจะเป็นคำขู่ค่ะเพราะอะไรเพราะสมมตินะคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะสมมติทำจริงต้องมีความพร้อมหลากหลายประการพร้อมอะไรบ้างสหรัฐต้องรู้แหล่งยูเรเนียมสมรรถนะสูงของอิหร่านอยู่ตรงไหนสหรัฐต้องใช้การปฏิบัติการพิเศษส่งกำลังไปยังพื้นที่เป้าหมายแล้วก็ต้องใช้ปฏิบัติการโจมตีด้วยกองกำลังขีปนาวุธทำลายกำลังรักษาความปลอดภัยพื้นที่ที่เป็นเขตยูเรเนียมของอิหร่านด้วยนะคะปฏิบัติการแบบนี้เกิดความสูญเสียอย่างหนักทั้ง2 ฝ่ายแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นอดีตหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงระดับประเทศก็เลยสรุปว่าเขาไม่เชื่อว่าสหรัฐรู้หรือมีข้อมูลแหล่งเก็บยูเรเนียมที่ขนาดขึ้นเพื่อเอาไปทำนิวเคลียร์ของอิหร่านหรอก
สหรัฐเคยประกาศว่าทำลาย เนี่ย โปร บีบ แกร เรา มนิวเคลียร์ของอิหร่านไปแล้วใช่ไหมแต่ทีหลังก็ออกมายอมรับว่ายังทำลายไม่ได้การขู่แบบนี้นะคะตัวฉันเองเนี่ยน่าจะคาดหวังให้อิหร่านตกใจมากๆแล้วก็เตรียมเสริมกำลังป้องกันพออิหร่านเริ่มเคลื่อนไหวอะค่ะก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยสามารถจะใช้ดาวเทียมการกรรมไปพิสูจน์ทราบที่ตั้งนิวเคลียร์ เนี่ย รวมทั้งเปิดเผยขีดความสามารถในการโจมตีตอบโต้ของอิหร่านเปิดโอกาสให้สหรัฐได้เห็นและสหรัฐก็จะถูกถือโอกาสเนี้ยโจมตีก่อน
พอตู้แล้ว